รมชาติที่สวยงาม สวยงามแบบธรรมชาติผักสวยงามปราศจากสารเคมีเจือปนปลูกโดยกลุ่มแม่บ้านบ้านหลังใหญ่ค่ะอันนี้มาออกมาสนับสนุนสินค้าบ้านเฮาค่ะออกมาอันนี้ก็คือโหระพาเนาะค่ะโหระพาสลัดกับหอมปลูกใส่กันกลมเกินกันสวยงามค่ะนะคะนี่ค่ะทานตะวันก็ดูสวยงามค่ะกลมกลืนนี่ละค่ะชนบทของเฮาเนาะค่ะชนบทแบบอยู่แบบพ่อเพียงเป็นกลุ่มเป็นก้อนสามัคคีคือพลังเนาะค่ะโอเคขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ